ฝนตกหนักไรเดอร์หายข้าวเปียกหมดปัญหานี้แน่นอนค่ะเพราะที่มิสเตอร์ไข่ข้นเรามีบริการส่งตรงถึงหน้าบ้านด้วยรถตู้ของทางร้านไม่ต้องกลัวอาหารเปียกรับประกันความฟินได้กินเมนูสดร้อนๆเหมือนนั่งทานที่ร้านเลยค่ะที่สำคัญสั่งผ่านไลน์มิสเตอร์ไข่ข้นรับราคาหน้าร้านไปเลยไม่มีบวกเพิ่มเริ่มต้นเบาๆแค่3กล่องหรือจะสั่งเหมาเลี้ยงทางออฟฟิศก็จัดให้ส่งฟรีระยะ3 กิโลเมตรในตัวเมือง101ค่ะแอบกระซิบเมนูเด็ดที่ห้ามพลาดข้าวไข่ข้นหอมหมกทะเลรสจัดจ้านและข้าวไข่ข้นกะเพราหมูกรอบที่ผัดกับซอสสูตรพิเศษอร่อยกลมกล่อมเป๊ะทุกกล่องทักไลน์สั่งกันเลยไข่ข้นที่แท้ทรูหมูกรอบที่จริงใจต้องมิสเตอร์ไข่ข้นเท่านั้นค่ะ